ต่อตอนนี้ฝนเบาๆแล้วนะเดี๋ยวลุยกันต่อคือช่วงนี้พายุเข้านะพายุเข้าเชียงภาคเหนือตั้งแต่วันที่22ถึง26สิงหาคมโอ้น้ำเข้าก่อนนะโอเคครับมาลุยกันต่อ